ช่วงตอบคำถามที่พัก The Anchor ที่ถามกันเข้ามาบ่อยที่สุดกันค่ะคำถามแรกอาหารเช้าเป็นแบบไหนที่พักเรารวมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ไว้แล้วทานที่ร้านอาหารกะลาสีติดทะเลในรีสอร์ทมีเมนูให้เลือกเยอะมากเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะจองตรงยังไงอันไหนแอคเคาท์จริงสามารถทักจองได้ทั้งใน Facebook ที่มีเครื่องหมาย Verify ติ๊กถูกและ Line ID @The Anchor โอนบัญชีชื่อกุลชาติแก้วปิ่นทองเท่านั้นนะคะมีรถมารับท่าเรือไหมมีค่ะทั้งรอบรับขาไปและขากลับท่าเรือสามารถแจ้งเวลารอบเรือกับทางแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะเสริมเตียงได้ไหมเด็กอายุเท่าไหร่ถึงต้องซื้อบริการเตียงเสริมได้ค่ะอายุ 0-3 ปีไม่เสียค่าใช้จ่ายอายุ 4-10 ปีชำระเพิ่ม800 บาทไม่มีเตียงเสริมอายุ 11 ปีขึ้นไปชำระเพิ่ม 1,300 บาทได้เตียงเสริมค่ะเช่ามอเตอร์ไซค์มีไหมคะมีค่ะเช่าได้ 24 ชั่วโมงน้ำมันเต็มถังแบบไม่ต้องเติมคืนหากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะหรือทักเข้ามาสอบถามในแชทได้เลยค่ะ